ยัญชนะไทยอาจมีใครหลายคนจำไม่ได้มาลองสร้างภาพจำในหัวจากพยัญชนะตัวที่เราจำได้อยู่แล้วต่อยอดเป็นตัวที่เรายังสับสนหรือยังไม่สามารถจดจำได้เหมือนที่รู้กันอยู่แล้วว่าพยัญชนะไทยมีทั้งหมด44ตัว21ฐานเสียงจากฐานที่กำเนิดเสียงจากคอเพดานปุ่มเหงือกริมฝีปากผู้เรียนอาจออกเสียงเพี้ยนหรือผิดไปบ้างนั่นเป็นเรื่องที่สามารถแก้ไขและพัฒนาต่อยอดได้แต่หากผู้เรียนไม่สามารถออกเสียงได้เลยจะเป็นการยากในการที่จะใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องและต่อยอดความรู้ในเรื่องต่อๆไปบางคนเขียนตัวหนังสือกลับด้านเราอาจจะต้องสร้างภาพจินตนาการเพื่อให้เด็กเข้าใจตัวหนังสือในรูปแบบที่ถูกต้องนี่คือผังความเข้าใจกอไก่ถึงฮอนกฮูกมีครบทุกตัวในหนึ่งหน้าตัวที่ขีดเส้นใต้ด้วยสีเหลืองแต่ละตัวจะออกเสียงไม่เหมือนกับพยัญชนะตัวอื่นๆสังเกตให้ดีตัวที่ถูกโยงเส้นสีแดงจะออกเสียงเหมือนกันโยงหากันก็คือออกเสียงเดียวกันแยกเสียงพยัญชนะตัวที่แยกเสียงยากตัวฉอตัวชอชอชิงชอช้างชอเชอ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 ฉันชอช้างฉันช้างฉันช้างฝึกออกเสียงคู่กันบ่อยๆจะทำให้แยกเสียงได้และออกเสียงได้อย่างถูกต้องต่อมาเป็นเสียงซอสอซอโซ่สอเสือซอโซ่สอเสือโซ่เสือโซ่เสือถอฐานถอถุงเสียงเดียวกันคือเสียงถอจะออกเสียงคล้ายกับเสียงทอในทอนางบนโททอผู้เฒ่าทอทหารทอธงถอทอถอทอเสียงพยัญชนะเหล่านี้จะออกเสียงคล้ายกันมากแต่ไม่เหมือนกันเราจะต้องระมัดระวังในการเปล่งเสียงตัวผอตัวพอผอพึ่งพอพานพอสำเภาผอพอผอพอเพื่อออกเสียงได้ถูกต้องและไม่สับสนฝึกพูดเปล่งเสียงคู่กันบ่อยๆนะคะกลับมาที่ผังกอไก่ถึงฮอนกฮูกตัวที่ถูกวงด้วยสีชมพูคือแต่ละตัวออกเสียงต่างกันอยู่แล้วสำหรับตัวที่ถูกวงด้วยสีแดงตัวขอไข่ขอขวดออกเสียงเดียวกันตัวที่ถูกวงด้วยสีเขียวตัวคอควายคอคนคอละคังออกเสียงคอตัวที่ถูกวงด้วยสีชมพูตัวชอช้างชอเชอออกเสียงชอตัวที่ถูกวงด้วยสีแดงยอหญิงยอยักษ์ออกเสียงยอต่อมาเอาวงด้วยสีเขียวดอเด็กดอชดาออกเสียงดอและคู่ที่โยงด้วยสีม่วงตอปะตักตอเต่าออกเสียงตอคู่ที่ถูกวงด้วยสีน้ำตาลออกเสียงถอฐานถอถุงต่อมา4ตัวถูกวงด้วยสีเหลืองออกเสียงทอนางบุญโททอผู้เฒ่าทอทหารทอธงทอออกเสียงทอ2ตัววงสีฟ้าหรือว่าสีน้ำเงินออกเสียงนเนนนหนูนอและคู่นี้ใช้เสียงลอลิงลอจุฬาลอและ3ตัวนี้ใช้เสียงสอศาลาสอฤาษีสอเสือสอใช้เสียงสอเดียวกันแยกเสียงพยัญชนะไปแล้วต่อไปเป็นการแยกรูปพยัญชนะที่สับสนจำสลับกันหรือจำไม่ได้เริ่มจากตัวกอไก่ถอถุงพอสำเภากอถอพอสังเกตดีๆจะมีจุดที่เหมือนและต่างกันกอไก่พยัญชนะตัวแรกจำได้ง่ายๆกอไก่ไม่มีหัวเราก็เลยนำกอไก่มาวาดหัวไก่จิกไปข้างหน้าเพราะฉะนั้นเขียนกอไก่ห้ามกลับด้านนะคะทอถุงหัวกลมๆอยู่ข้างในทอถุงเอาไว้ใส่เหรียญกลมอยู่ข้างในหัวกลมๆก็ต้องอยู่ข้างในนะคะพ
พอสำเภาหัวจะอยู่ข้างนอกพอสำเภากลางใบออกข้างนอกเพราะฉะนั้นหัวกลมๆอยู่ข้างนอกนะคะกอไก่ไม่มีหัวจิกไปข้างหน้าห้ามกลับด้านนะถอถุงมีเหรียญอยู่ข้างในมีหัวอยู่ข้างในพอสำเภากลางใบออกข้างนอกมีหัวอยู่ข้างนอกแค่นี้ก็ไม่สับสนแล้วล่ะขอไข่ขอขวดชอช้างซอโซ่จำได้ไม่สับสนมาดูกันเลยขอไข่ม้วนหัวกลมๆเหมือนไข่หนึ่งลูกขอไข่ไม่มีหางนะคะเพราะว่าไข่ก็ไม่มีหางอยู่แล้วต่อไปเป็นตัวขอขวดจะเป็นหัวแตกเวลาถูกขวดทุบหัวก็ต้องแตกเพราะฉะนั้นขอขวดเขียนหัวแตกต่อไปเป็นตัวชอช้างหัวเดียวมีหางยาวๆเหมือนขอไข่แต่ว่าช้างมีหางไข่ไม่มีหางชอช้างเขียนมีหางนะคะต่อมาเป็นตัวซอโซ่หัวแตกซอโซ่เนี่ยที่หัวจะเป็นหยักๆเหมือนกับขอขวดแต่ว่าซอโซ่มีหางยาวเพราะว่าโซ่มันยาวขอไข่หัวกลมขอขวดหัวแตกชอช้างขอไข่มีหางซอโซ่ขอขวดมีหางคอควายคอคนดอเด็กตอเต่าสังเกตม้วนหน้าม้วนหลังให้ดีๆนะคะอาจทำสับสนได้นี่คือคอควายหัวม้วนไปด้านหลังหรือว่าหัวออกควายต้องออกไปกินหญ้าออกไปไถนาเพราะฉะนั้นคอควายหัวม้วนไปด้านหลังนะคะคอคนหัวออกแถมหัวแตกด้วยถูกยกเลิกออกไปไม่ใช้แล้วนะดอเด็กหัวเข้าหัวม้วนมาข้างหน้าเด็กดีก้าวหน้าเข้าใจอะไรง่ายๆนะคะต่อเต่าหัวเข้าหัวม้วนมาด้านหน้าเต่าเดินไปด้านหน้าเอาหัวเข้ากระดองได้แล้วบนหลังจะมีลายแตกๆอย่าลืมนะคะบนหลังเต่าแตกนะดอเด็กหลังไม่แตกนะจ๊ะทวนอีกครั้งคอควายหัวออกไปไถนาคอคนหัวออกยกเลิกออกไปไม่ใช้แล้วนะดอเด็กหัวเข้าเด็กดีเข้าใจอะไรง่ายๆต่อเต่าหัวเข้าเอาหัวเข้ากระดองได้แล้วยังหลังแตกคอควายหัวออกไปกินหญ้าคอคนหัวออกแล้วยังหลังแตกถูกยกเลิกออกไปไม่ใช้แล้วนะดอเด็กหัวเข้าเด็กดีเข้าใจอะไรง่ายๆต่อเต่าหัวเข้าเอาหัวเข้ากระดองได้แล้วยังหลังแตกมาดูคอระฆังหัวแตกนะคะคอระฆังม้วนมาข้างหน้าเหมือนมอม้าคอระฆังแข็งแรงมากทำหัวแตกได้ด้วยอย่าลืมนะคอระฆังหัวแตกมอม้าวิ่งไวมีหัวเดียวม้วนมาข้างหน้าม้าวิ่งไวอยู่ข้างหน้าม้วนข้างหน้านอหนูวิ่งหลบหนีไปข้างหลังนอหนูม้วนไปข้างหลังจำได้กันไหมมาดูทบทวนอีกครั้งคอระฆังหัวแตกม้วนมาข้างหน้ามอม้าหัวเดียววิ่งไวอยู่ข้างหน้าม้วนข้างหน้านอหนูวิ่งหลบหนีอยู่ข้างหลังม้วนไปข้างหลังชอเชอนอเนนยอหญิงชอเชอต้นไม้ม้วนหัวกลมๆเขียนเหมือนทอถุงรวมกับมอม้าม้วนตรงกลางจำไว้ชอเชอม้วนตรงกลางเหมือนเถาวัลย์ที่พันต้นไม้นอเนนม้วนหัวกลมๆเขียนเหมือนทอถุงรวมกับนอหนูนอเนนม้วนข้างหลังเหมือนเนนที่เดินหลังพระเวลาบิณฑบาตยอหญิงโสภาสวยไม่เหมือนใครชอบสวมรองเท้าสังเกตยอหญิงจะมีรองเท้าอยู่ข้างล่างเด็กๆจำได้ไหมชอเชอม้วนตรงกลางเหมือนเถาวัลย์ที่ถูกต้นไม้พันนอเนนม้วนข้างหลังเหมือนเนนที่เดินตามพระยอหญิงชอบสวมรองเท้าแสนสวยอยู่ข้างล่างดอตอดอชดาตอปะตักสังเกตหยักจำได้ง่ายนิดเดียวดอชดาม้วนหัวออกเขียนคล้ายกับพอสำเภาแต่มีข้างล่างเขียนแค่หนึ่งหยักแล้วม้วนตัวกลับเหมือนกับชดาตอปะตักหัวออกถ้าไม่บอกแยกกับดอชดาแทบไม่ได้ตอปะตักมีสองหยักปักลงไปสองครั้งนี่เห็นไหมไม่เหมือนกับดอชดามีแค่ครั้งเดียวดอชดามีแค่หนึ่งหยักม้วนหัวกลับเหมือนกับชดาตอปะตักสองหยักปักลงไปสองครั้งจอถอจอจานถอฐาน
นี่จอจานม้วนหัวกลมๆมาข้างหน้าแล้วก็โค้งขึ้นไปชุบเหมือนโอเคแม่ให้ไปล้างจานโอเคถอฐานมีจอจานอยู่ข้างในเห็นไหมสะบัดผมฟึบแล้วก็มีฐานอยู่ข้างล่างมีฐานข้างล่างสะบัดผมอยู่ข้างบนฟิวแม่ให้ไปล้างจานโอเคไปข้างหน้ามีหลักฐานไหมสะบัดผมฟิวมีหลักฐานอยู่ข้างล่างทอทหารทอมนโททอทหารหัวกลมทหารสังเกตหัวกลมๆทอมนโทหัวแตกสังเกตบนหัวมนโทจะมีสองแฉกแยกให้ออกทอนายทหารทอนางมนโทนายทหารหัวกลมไม่แต่งหัวนางมนโทแต่งหัวสองแฉกบสปบใบไม้สฤาษีปปาบใบไม้เขียนง่ายส่วนมากจำได้นี่คือใบไม้นี่สฤาษีที่หลายคนชอบเรียกสบฤาษีฤาษีแอบแปลงกายเป็นบอใบไม้แต่ไม่เหมือนบอใบไม้ยังเหลือหนวดไว้ให้เราจับได้ว่าคือตัวสฤาษีนี่คือปอปาสังเกตไว้ล่ะปอปาหางยาวปอปามีหางที่ยาวสวยงามเพราะฉะนั้นปอปาต้องมีหางยาวดูให้ดีอีกครั้งบอใบไม้ไม่มีหางสฤาษีมีหนวดปอปาหางยาวแยกง่ายจังบอใบไม้สฤาษีปอปาพอพึ่งฝอฝาพอพานฟอฟันลอจุฬาคับคล้ายคับคาเหมือนหรือต่างกันแค่นิดเดียวพอพึ่งหัวเข้าเขียนตรงกลางครึ่งเดียวพอพึ่งหัวเข้ารังไปแล้วก็จะเหลือตัวตรงกลางครึ่งนึงนี่คือฝอฝาเขียนเหมือนพอพึ่งแต่มีหางยาวฝอฝาหางยาวเหมือนฝาปิดหม้อที่มีไม้คนยื่นยาวออกมาพอพานหัวออกหันหัวออกมาโชว์ข้างหน้าตรงกลางเขียนเต็มตัวเอาหัวออกมาโชว์ข้างนอกเหมือนกับพานที่ต้องเอามาโชว์ด้านหน้าฟอฟันก็เขียนเหมือนกับพอพานแต่มีหางยาวหางยาวๆก็คือไม้แปรงฟันสิ่งสำคัญที่ทำให้ฟอฟันสะอาดจังนี่คือลอจุฬาเขียนม้วนหางคล้ายกับพอพานคล้ายกับฟอฟันหางยาวแต่ลอจุฬาม้วนหางลอจุฬาทำไมถึงม้วนหางลอจุฬาคือว่าวเวลาเล่นว่าวก็ต้องม้วนเชือกเพราะฉะนั้นเวลาเขียนลอจุฬามีม้วนด้วยนะคะคอสอคอควายสอศาลาคอควายหัวออกเขียนหัวออกไปข้างหลังออกไปไถนาออกไปกินหญ้าอาจสับสนกับสอศาลาหรือได้ยินใครหลายคนเรียกสอคอศาลาสอศาลาเขียนเหมือนคอควายแต่มีหางคอควายมีหางสอศาลาลอสอลอลิงสอเสือเขียนลอลิงตัวนี้ซ่อนหางไว้สอเสือมีหางยาวเสือกับลิงเวลาต่อสู้กันเสือต้องชนะเพราะฉะนั้นลิงกลัวเสือลิงจะซ่อนหางไว้เสือจะมีหางยาวลอลิงไม่เห็นหางสอเสือมีหางยาวอฮออ่างฮอนกฮูกออ่างอโอ่งนี่คืออ่างนี่คือโอ่งไม่ม้วนตัวด้านบนเขียนฮอนกฮูกจะม้วนข้างบนด้วยนกฮูกม้วนตัวม้วนหัวได้ด้วยออ่างตัวโค้งฮอนกฮูกม้วนตัวงองูเขียนหัวกลมหันมาด้านหน้าเขียนหลังตรงหางชี้ไปด้านหน้างองูหัวจะฉกไปด้านหน้าและหางก็ชี้ตามหัวไปด้านหน้าระวังเขียนงองูสลับด้านหัวงูฉกไปด้านหน้าหางงูก็ชี้ไปด้านหน้ารูปและเสียงวิดีโอที่นำเสนอมาข้างต้นอาจมีภาพและเสียงที่ต้องจินตนาการมากกว่าปกติเหมาะสำหรับผู้เรียน
ที่ถนัดจดจำความรู้ด้วยการสร้างภาพจินตนาการ